สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเมนูปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างวัตถุดิบของเราได้แก่ปลาหมึกกล้วยรากผักชีกระเทียมไทยพริกไทยซอสปรุงรสซอสหอยนางรมน้ำเปล่าน้ำมันสำหรับทอดและแป้งทอดกรอบค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเรามาต้มน้ำสำหรับลวกปลาหมึกก่อนนะคะเปิดแก๊สแล้วก็เอาน้ำใส่ต้มน้ำก่อนนะคะระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะคะเราก็มาตำสามเกลือไว้ก่อนค่ะสามเกลือก็จะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะเราก็ตำรวมกันเลยอันนี้เราก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเอาปลาหมึกไปลวกเลยเราลวกทั้งตัวเลยนะคะเพราะว่าปลาหมึกกล้วยนี่คือเวลาถ้าเราหั่นเนี่ยมันอาจจะหดเหลือเล็กนิดเดียวเราก็เลยไม่รู้ว่าถ้ามันหดแล้วเราจะเอามาทอดเนี่ยมันจะเหลือชิ้นเล็กนิดเดียวเราเลยต้องลวกทั้งตัวก่อนแล้วค่อยมาหั่นทีหลังนะคะอันนี้ปลาหมึกก็สุกแล้วนะคะก็ไม่ถึงกับสุกมากแต่ว่ามันออกขาวๆเราก็เอาขึ้นเลยให้มันเสด็จน้ำก่อนเราค่อยมาหั่นทีหลังให้มันเย็นแล้วค่อยหั่นอันนี้ก็ได้ปลาหมึกที่ลวกแล้วนะคะตอนนี้ปลาหมึกก็เย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาหั่นเลยเพื่อที่จะมาหมักกับสามเกลือหั่นชิ้นใหญ่หน่อยตอนนี้เราก็หั่นเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาหมักปลาหมึกเลยกับสามเกลือที่เราตำรวมกันไว้นี่นะคะสามเกลือแล้วก็ซอสปรุงรสซอสหอยนางรมค่ะก็หมักเลยนะคะคลุกๆให้เข้ากันนี่ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะตามด้วยแป้งทอดกรอบค่ะตอนนี้เราก็หมักปลาหมึกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมก่อนเลยตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะสำหรับเจียวกระเทียมไว้สำหรับโรยหน้าปลาหมึกส่วนกระเทียมนะคะเราจะแบ่งเป็น2ส่วนหนึ่งเราจะไปตำรวมกันกับสาบเกลือแต่อีกส่วนหนึ่งเราจะเก็บไว้สำหรับทอดไว้โรยหน้าตอนนี้น้ำมันก็กำลังจะร้อนเดี๋ยวเรามาเจียวเลยพอน้ำมันเริ่มอุ่นๆเราก็เอากระเทียมลงเลยนะคะกระเทียมเราอย่าให้มันเหลืองมากนะคะตอนเอามาเทน้ำมันออกเพราะความร้อนมันยังอยู่ในกระเทียมมันก็จะพอดีกับตอนที่เราเอาออกมาเทออกจากน้ำมันนี้พอดีแล้วเทออกเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะเร็วตอนนี้น้ำมันที่เหลือจากกระเทียมมันก็ยังร้อนอยู่เดี๋ยวเรามาทอดปลาหมึกเลยนะคะระวังปลาหมึกมันกระเด็นนะคะโดนน้ำมันเพราะว่าน้ำในปลาหมึกก็ยังมีอยู่เดี๋ยวเรารอให้ปลาหมึกมันเหลืองก่อนค่อยกลับด้านนะคะตอนนี้ปลาหมึกก็เหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวเรามากลับอีกด้านเลยตอนนี้ปลาหมึกก็เหลืองกรอบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตักขึ้นให้เสร็จเดี๋ยวรับมันเลยชิ้นไหนที่สุกก่อนเราก็ตักขึ้นก่อนชิ้นไหนยังไม่สุกเราก็เอาไว้ทอดก่อนอันนี้สุกเรียบร้อยได้จานหนึ่งพอดีค่ะตอนนี้ก็จัดใส่จานเลยนะคะ ต
โรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมในสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราทำออกมาให้เพื่อนๆได้ชมสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ